สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำลีก็จะพามาดื่มกาแฟที่สตาร์บัคค่ะวันนี้นะคะสำลีจะมาแนะนำ3เมนูที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองนะคะปี2022สตาร์บัคมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปลองกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะและนี่นะคะก็จะเป็น3เมนูที่เราจะสั่งในวันนี้ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็จะลองเป็นยูสุโคบูเพิ่มปอม แล้วก็อะไรนะโกลเด้นมังกี้แล้วก็ไวท์ช็อกวันนี้นะคะเรามาช่วงเช้าตอนสั่งเราก็จะแบบง่วงหน่อย น้องบาริสต้าก็แนะนำดีเหมือนเดิมเลยค่ะและนี่นะคะก็เป็นเครื่องดื่มของเราค่ะให้ทายว่าเมนู3อย่างที่เราสั่งวันนี้คืออะไรท่าดาเฉลยก็จะมียูสุโคบูเพิ่มเมล็ดทับทิมนะคะแล้วก็จะมีโกลเด้นมังกี้ทีนะคะแล้วก็ไวท์มอคค่าค่ะและนี่ก็คือหน้าตาชัดๆของน้องๆ3แก้วนะคะเราจะสั่งเป็นไซส์แก้ว16ออนนะคะแก้วของ Starbucks เนี่ยเขาก็จะมี3ขนาดนะคะก็จะมี Tall Grande แล้วก็ Venti ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะชอบขนาดไหนอยากจะดื่มเท่าไหร่ก็สามารถสั่งได้เนาะวิธีสั่งตัวนี้นะคะยูสุก็บอกว่าขอรับยูสุโคบูนะคะเพิ่มเมล็ดทับทิม1ที่ค่ะราคาของน้องยูสุนะคะเขาก็จะอยู่ที่175บาทนะคะเพิ่มท็อปปิ้งตัวไวท์มอคค่าจะอยู่ที่150บาทนะคะและก็น้องโกลเด้นมังกี้ทีจะอยู่ที่155บาทนะคะโอเคเรามาลองชิมกันเลยมาเริ่มกันที่ตัวยูสุโคบูนะคะยูสุโคบูนะคะสัมผัสแรกที่ดื่มเข้าไปเนี่ยจะมีกลิ่นของยูสุตีขึ้นมาก่อนแล้วก็ตามด้วยกลิ่นของกาแฟโคบูนะคะแต่ด้วยความที่สตาร์บัคเนี่ยเขาจะใช้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มนะมันก็เลยจะมีติดความมีกลิ่นไหม้ออกมานิดนึงแต่โดยรวมแล้วอ่ะก็อร่อยดีนะดื่มเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีเมล็ดเพร์ลทับทิมเข้าไปในปากเราแล้วมันก็จะแตกแบบป๊อแป๊ะในปากคือมันเพลินมากเลยนะดูดแล้วเพลินมากต่อมานะก็จะได้เป็นการเคี้ยวนิดนึงนะแล้วก็จะตบท้ายด้วยกลิ่นกาแฟขึ้นจมูกเนี่ยแหละค่ะก็คือยูสุโคบูเพิ่มปอมเมกาเนตเพร์ลนะคะต่อมาเรามาชิมไวท์มอคค่ากันดีกว่าเมนูนี้สัมผัสแรกคือหวานแล้วก็จะมีกลิ่นของตัวไวท์มอคค่าจะเป็นกลิ่นแบบนวลๆอธิบายไม่ถูกแฮะกลิ่นนวลๆกลิ่นไวน์มอคค่าแล้วก็มีหวานแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหวานแบบปกติอยู่แล้วก็สั่งแบบปกติได้นะแต่สำหรับเราคิดว่ารอบหน้าอาจจะต้องสั่งหวานน้อยนิดนึงถึงจะถูกจริตนะคะแต่เพื่อนๆก็ลองไปชิมกันก่อนนะแล้วก็ค่อยแบบปรับเอาและตัวนี้นะคะโกลเด้นมังกี้ทีมิลค์ทีนั่นเองเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบเป็นแก้วที่สามารถยกดื่มได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะยกดื่มนี่นะคะทำแบบนี้นะกดมันลงไปแบบนี้นะคะอันนี้เขาจะออกแบบมาให้มันรับกับรูปปากเราปุ๊บแล้วก็ดันมันขึ้นมานะคะเพื่อให้มันแป๊กกับอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยแต่สำหรับวันนี้นะคะเราไม่อยากยกดื่มเราอยากใช้ร้อนนะคะเราก็จะจิ้มร้อนมันลงไปแบบนี้ค่ะโกลเด้นมังกี้ทีคือมีความหอมช้ามากเลยนะตามด้วยนมหอมชามาก่อนเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยนมแต่ถามว่ามันนัวไหมมันนัวนะมีความแบบละมุนจากนมอะไรเงี้ยแต่เราก็โหวตสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ชอบเป็นตัวโคบูยูสุอยู่ดี อร่อยสดชื่นนั่นแหละชอบตรงที่มันสดชื่นนั่นแหละและนี่นะคะก็เป็น3เมนูแนะนำที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเมื่อไปสตาร์บัคนะคะอยากให้ลองเราคัดมาแล้วนะคะเราก็ไปตามชิมมาแล้ว EP 2วันนี้ก็มี3เมนูตัวนี้ค่ะตอนนี้นะคะพี่ฟิวกำลังเฟ้นหาตัวที่ชอบที่สุดใน3ตัวนี้มารอชมกันว่าเขาจะชอบตัวไหนที่สุดและสุดท้ายแล้วเขาก็ชอบตัวยูสุเหมือนกับเรานั่นเองนะคะ2คนเราโหวตในรอบนี้นะคะ EP 2นี้เราโหวตให้ตัวยูสุโคบูเป็นเดอะเบส สำหรับตัวอื่นก็อร่อยนะอร่อยในแบบของเขาด้วยความที่เรา2คนไม่ชอบดื่มหวานเราก็เลยโหวตให้ตัวยูสุโคบูเป็นเดอะเบสใน EP 2เมนู Starbucks 2022นั่นเองค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะไป Starbucks แล้วไม่รู้จะสั่งอะไรดีนะคะ เราก็แนะนำ3เมนูนี้ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะถ้าเกิดชอบวิดีโอก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าแล้วพบกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ